อันนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะครับมีฝนตกหนักลมแรงนะครับเหตุบ้านอวอยพัฒนานะครับจากการสำรวจนะฮะท่านนายอำเภอสำรวจเกตกุลนะครับออกสำรวจพื้นที่นะครับเป็นลูกที่กันถูกไล่เลยเครื่องเอาเป็นเครื่องเลยเครื่องเลยโซ่ต้องใส่เลยโซ่เลยท่านทางสนมีอุปกรณ์ไหมเนี่ยกำลังใส่ออกมาเรียงซ่อมดูอยู่ว่าโอ้ยจะไปซ่อมอะไรตอนนี้ไม่ได้